ค่ำคืนในป่าไผ่พระจันทร์ส่องแสงนวลบนยอดไม้แต่ปุยปุยแพนด้าน้อยยังคงแอบออกมาเล่นซนกระโดดไปมาบนกอไผ่ไม่เห็นจะง่วงเลยเล่นต่ออีกหน่อยก็ได้เช้าวันใหม่เพื่อนๆกำลังเล่นซ่อนแอบในทุ่งหญ้ากันมาเล่นกับพวกเราสิปุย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 พยายามวิ่งเข้ามาแต่ขาทั้งสองรู้สึกหนักและตาเริ่มจะปิดทำไมวันนี้ฉันรู้สึกง่วงจังระหว่างเล่นปุยปุยแอบอยู่ต้นไม้ต้นหนึ่งแต่ไม่นานก็เผลอหลับไปเมื่อตื่นขึ้นมาแสงแดดเริ่มอ่อนลงเพื่อนๆกลับบ้านกันหมดแล้วปุยปุยรู้สึกเหงาและเสียดายแย่จังฉันพลาดช่วงเวลาสนุกกับเพื่อนๆเพราะมัวแต่ง่วงคืนนั้นปุยปุยนอนหลับสนิทในอ้อมกอดของแม่แพนด้าเช้าวันรุ่งขึ้นแม่เห็นปุยปุยตื่นมาอย่างร่าเริงสดใสเห็นไหมจากการนอนหลับพักผ่อนทำให้เราสดใสและมีพลังในวันพรุ่งนี้จริงด้วยแม่คืนนี้ปุยปุยก็จะนอนให้เต็มที่เลยการนอนหลับให้เพียงพอทำให้เรามีพลังเล่นสนุกและมีความสุขในทุกวันฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ